สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นกระจาดขนมจีนนะครับผมก็คือกลับมาใช้อีกจะทำเป็นที่ใส่ปลูกต้นไม้ครับแล้วก็นี่เป็นเศษไม้นะครับผมก็คือจะทำแบบแขวนนะครับผมก็คือจะทำเป็นกระถางครับแบบแขวนครับผมโดยใช้กระจาดขนมจีนเป็นวัสดุในการปลูกนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันครับ